อของชีวิตที่สำคัญเราต้องอย่าลืมว่าคอของชีวิตคืออะไรที่เราเปิดมาแบบเหมือนพี่อ้อยพี่ชอตเลยนะเรารู้สึกว่าการศึกษาเป็นกับดักที่ยิ่งใหญ่อะแล้วก็เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราแบบเราเด็กมากๆเลยในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตการห้องกินข้าวเหมือนชีวิตโดนสปอยมาทั้งชีวิตสุดท้ายเรามันก็ตัวแค่นี้ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะคลิปนี้นะคะก็น่าจะเป็นบล็อกสุดท้ายของปี 2022 แล้วนะคะก็ถ้าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ฝากด้วยนะคะจริงๆคือแค่คิดว่าอยากจะทำบล็อกแบบจบปีแหละแต่ว่าก็นั่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งว่าจะทำอะไรดีปีนี้เป็นปีแรกที่เริ่มทำงานเป็นปีที่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะรู้สึกว่าโตขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยในหลายๆแง่มุมซึ่งจริงๆพอโตขึ้นมาอ่านมาดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่าเธอเด็กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าในตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็โตขึ้นเยอะจากหลายๆอย่างเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะในปีนี้เป็นปีที่เร็วมากๆเลยเมื่อกี้เราก็เลยเขียนอะไรที่ขึ้นมาในหัวก็เขียนไปหมดเลยว่าปีนี้เนี่ยมีอะไรที่ได้เรียนรู้บ้างเราก็เลยจะมาแชร์กับทุกคนก็เผื่อถ้าใครคิดเห็นอะไรยังไงหรือรู้สึกอะไรเหมือนกันก็มาแชร์กันนะคะได้เลยข้อแรกเลยคือเขียนว่าแบบความสัมพันธ์อะมันเป็นแค่เรื่องของความพอดีอะมันไม่ใช่เรื่องของการที่เราเปิดมาแบบเหมือนพี่อ้อยพี่ชอตเลยนะเราก็ไม่ได้เก่งกันทุกคนเราแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันแบบมันเป็นแค่เรื่องของความไม่พอดีกันมันไม่จำเป็นว่ามีคนผิดคนถูกแต่แค่มันเหมือนเป็นแค่จิ๊กซอว์ที่มันไม่พอดีกันเท่านั้นเองบางทีเวลาเราแบบรักใครมากๆหรือเวลาที่เราแบบคาดหวังกับความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งมากๆแล้วสุดท้ายมันไม่เป็นดั่งที่หวังอะบางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ดีพอหรือเปล่าหรือทำไมเขาไม่รักเราบางทีอะจะชอบแบบโทษตัวเองรู้สึกว่าเราไม่ดีพอตรงไหนเราทำได้ให้ได้อีกนะอะไรเงี้ยบางทีอะประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วอะปีนี้เราก็ได้ตกตะกอนรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ไม่พอดีกันแค่นั้นเองก็คือเหมือนเราเป็นคนแบบเปิดร้านกาแฟขายกาแฟแต่ถ้าอีกคนนึงอะไม่กินกาแฟอีกคนนึงเขาไม่ชอบกาแฟไม่ว่าเราจะขายกาแฟที่มันดีที่สุดขนาดไหนในโลกนี้แบบสายพันธุ์อาราบิก้าจากแบบหรืออะไรยังไงอะกาแฟที่แบบดีขนาดไหนแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกาแฟหรือคนที่ไม่อยากซื้อกาแฟคือเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีเขาก็จะไม่มาซื้อร้านเราอยู่ดีประมาณนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดที่เขาไม่ชอบกินกาแฟส่วนเราก็ไม่ได้ผิดที่เราขายกาแฟซึ่งกาแฟเราดีมากๆด้วยซึ่งเขาไม่ซื้อเขาก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเป็นแค่ความที่ไม่พอดีกันเราว่าแค่ต้องไปหาคนที่ชอบกินกาแฟในแบบที่เราขายและเขาก็แค่ต้องไปหาร้านอื่นที่เขาอยากกินเท่านั้นเองเฉียบคมปะ เขินจังเลยพูดเรื่องอะไรใช่แต่นี่เป็นสิ่งที่ตกตะกอนระหว่างตอนที่วิ่งอยู่ที่สวนลุมแล้วก็แบบปิ้งไอเดียนี้ขึ้นมาผ่านไปข้อแรกนี้ก่อนเดี๋ยวให้เนี่ยพูดถึงตอนคำว่าวิ่งแล้วก็รู้สึกว่าจริงเป็นปีที่เริ่มทำงานเหมือนจะยุ่งใช่ปะแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นปีที่ได้อยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเลยใช้เวลาในการไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ได้นอนเร็วแบบบางทีนอน4 ทุ่มซึ่งรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชีวิตต้องการกินอิ่มนอนหลับการได้ไปออกกำลังกายการได้ดูแลตัวเองมันคือคอของชีวิตที่สำคัญที่ผ่านมาเราอาจจะแบบฟุ้งเฟ้อไปกับกระแสสังคมไปแบบโซเชียลมีเดียความแบบต้องใช้อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว in the end รู้สึกว่าแบบเราต้องอย่าลืมว่าคอของชีวิตคืออะไรแค่นั้นก็พอแล้วต่อไปเราได้เรียนรู้ว่าpain makes you gain no pain ไม่ใช่ว่าจะเกณฑ์ไม่ได้แต่ว่าถ้าสมมติมี pain มันแบบ make you gain จริงๆรู้สึกว่าเป็นคนที่เติบโตจากความเจ็บปวดได้ดี ต่อมาใช่ไหมเรารู้สึกว่าการศึกษาเป็นกับดักที่ยิ่งใหญ่อันนี้คือในมุมเราตอนนี้นะอันนี้คือถ้านับเป็นข้อก็ข้อ4ใช่ไหมเอาจริงเรารู้สึกว่าตลอดตอนช่วงที่เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยหรือช่วงที่แบบตั้งแต่สอบเข้าหมอได้จนถึงจบมาเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ค่อนข้างว่างเปล่าในแง่ของการพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆที่ไม่ใช่การเรียนทุกคนเพราะว่าพอเรียนหมอคนก็จะเรียนหมอเก่งนู่นนี่ใช่ไหมอันนี้คือในความคิดเราล้วนๆเลยนะแต่คือเราพอแบบมาอยู่ตอนเนี้ยแล้วเรามองย้อนกลับไปเรารู้สึกว่าแบบคือตอนเรียนหมอหรือตอนที่สอบเข้าหมอติดทุกคนก็จะแบบโอ้เก่งมากเลยนู่นนี่ชมนู่นชมนี่จนแบบสุดท้ายแล้วเหมือนเราแค่เรียนมันก็ยิ่งใหญ่มากพอแล้วจนเราไม่ได้คิดจะพัฒนาตัวเองด้านอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องความรู้ที่นอกเหนือจากในห้องเรียนเรื่องแบบความรู้แบบอาการลงทุนการเงินหรือแบบโลกภายนอกหรือแบบความรู้รอบตัวค่อนข้างแบบหายไปมากๆแล้วเราบางทีเราชอบใช้การเรียนเป็นข้ออ้างของว่าแบบเหนื่อยแล้วช่วงเวลาที่โตน้อยที่สุดเลยในช่วงแบบ6 ปีที่ผ่านมาช่วงที่โตมากที่สุดก็คือช่วงก่อนเ
เข้ามหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่โตขึ้นเพราะช่วงก่อนเข้ามหาลัยก็คืออันนั้นก็คือเพนเหมือนกันในการที่จะแบบพยายาม achieve goal สิ่งนึงแต่เหมือนพอเข้ามหาลัยแล้วเหมือนพอเราแบบได้เป้าหมายหนึ่งแล้วเราแค่ไปตามระบบวันก็เรียนไปกินข้าวพอจะสอบเราก็ไหลไปกับว่าต้องอ่านหนังสือสอบแล้วก็กลับมาเรียนหน้าที่เราก็คือเรียนหนังสือจนเราไม่ได้แบบนึกถึงอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการเรียนขนาดนั้นรวมถึงแบบการใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเด็กมากๆเลยในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตการห้องกินข้าวเหมือนชีวิตโดนสปอยมาทั้งชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามากแล้วก็นั่นแหละตกอยู่ในแบบกับดักของการศึกษาประมาณหนึ่ง โอเคแล้วก็ต่อมาใช่ปะเรารู้ว่าอยากกลัวที่จะถูกเกลียดทุกคนแบบอยากกลัวที่จะถูกเกลียด it's fine แบบโอเค you hate me fine หมายถึงว่าอย่าพยายามที่จะเป็นที่รักอะเพราะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่รักยังไงเขาก็ไม่รักอยากกลัวที่จะถูกเกลียดแค่เป็นเราแบบเราก็เป็นอย่างนี้อะไม่ได้ hurt ใครก็พอแล้วส่วนใครถ้าไม่ชอบเราในแบบที่เราเป็นก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ยมันไม่มีใครที่จะถูกใจไปได้หมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่ถูกใจทุกคนเลยโซแบบไม่ต้องแคร์อะไรขนาดนั้นกับว่าเขาจะคิดยังไงกับเราเพราะก็ไม่ได้มีใครสนใจเราขนาดนั้นและถึงเขาสนใจเราแบบเกลียดเราขนาดไหนมันก็ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราขนาดนั้นเหมือนกันก็ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้โดยที่ไม่ทำร้ายคนอื่นก็พอแล้วต่อมาเรารู้สึกว่าโซเชียลมีเดียแบบมันมีแต่คนที่แบบ success ใช่ไหมแบบคนได้รางวัลคนเปิดสาขาใหม่คนแบบแต่งงานอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียเหมือนมันเป็นแพลตฟอร์มที่คนโชว์แต่ไฮไลท์ใช่ปะแต่อย่าลืมนะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แสดงความสำเร็จของเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ทำงานในนั้นอะเนอะปะในขณะที่เราดูเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็แบบอยากเป็นเหมือนเขานู่นนี่อะเราก็ต้องคิดว่าคือเขาแค่มาโชว์ในโซเชียลมีเดียแต่ว่าตอนนี้เขาทำงานอยู่นะ so you should go back to work นะคะอย่ามัวแต่ถ่ายแล้วก็อยากได้อย่างที่เขาเป็นคุณต้องกลับไปทำงานค่ะถึงจะสามารถเป็นได้ในแบบที่เขาเป็นแล้วก็รู้สึกว่าแต่ก่อนเป็นคนแบบเป็น yes girl มากเกินไปเป็นคนที่อะไรก็ได้เป็นคนที่แบบไหลไปตามกระแสน้ำมากเกินไป เป็นของไหลมากเกินไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเป็นคนใจดีได้แต่ว่าต้องมีจุดยืนของตัวเองอะไรที่ไม่โอเคก็คือไม่โอเคแต่ว่ามันมีวิธีที่จะพูดจะแสดงจุดยืนของเราในเวที่มันไม่ hard feeling เกินไปหมายถึงมันไม่แบบไม่รุนแรงจนเกินไปใจดีได้แต่ต้องมีจุดยืนแล้วก็ในโลกที่โหดร้ายมันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องแบบใจร้ายตอบมันมีบางจังหวะเหมือนกันเคยเป็นเหมือนกันที่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยเราไม่เห็นจะจำเป็นต้องเป็นคนดีเลยอะไรเงี้ยในเมื่อโลกมันแบบมันไม่ได้น่ารักอย่างขนาดนั้นอยู่แล้วทุกคนมันก็ไม่ได้แบบน่ารักขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ก็สุดท้ายก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ดีหมายถึงว่าสุดท้ายถึงเป็นแบบนั้นไปมันก็ไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ดีกับตัวเองขนาดนั้นเหมือนกันไม่รู้จะทำอย่างนั้นไปทำไมและในขณะเดียวกันคือในขณะที่เราใจร้ายเรายังรู้สึกว่าโหคนดีๆยังอยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยยังมีคนที่พร้อมที่จะแบบยื่นมือมาช่วยเหลือเราหรือว่ามันยังมีคนที่แบบยังพร้อมที่จะแบบอยู่ข้างๆเราในวันที่ถึงแม้เราไม่ได้น่ารักแล้วมันไม่เห็นจะจำเป็นเลยที่ต้องใจร้ายต่อแล้วก็รู้สึกเหมือนกันว่าเหมือนปีนี้รู้สึกว่าเจอคนที่แบบบางคนคือแบบเก่งมากโตแล้วแบบประสบความสำเร็จในชีวิตมากแต่คนที่เขาแบบอ่อนน้อม humble แล้วก็คายเนี่ยคือที่สุดแล้วแบบไม่ว่าคุณจะอยู่ในสเตตัสไหนแต่ว่าความ kindness กับความ humble มันเป็นสิ่งที่ควรมีโอเคต่อไปปีนี้ใช่ไหมมันมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเพราะว่าเราเป็นคนทำงานคนหนึ่งแล้วก็คนที่เพิ่งจบมามันก็จะมีอะไรที่ควบคุมไม่ได้เยอะแต่สุดท้ายแล้วการบ่นไม่ช่วยอะไรเลยแล้วเราก็ได้ไปฟังพอดแคสต์ปีนี้เป็นปีที่ได้ฟังพอดแคสต์เยอะแล้วเราชอบประโยคนึงมากเลยที่เราเคยได้ยินเขาบอกว่าแบบอย่าบ่นในสิ่งที่เราไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงก็เลยรู้สึกว่าโอเคหลังจากนั้นก็คือแบบพอเจอเรื่องอะไรที่มันแบบน่าหงุดหงิดก็ไม่บ่นแล้วไม่รู้จะบ่นไปทำไมเพราะเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และเราก็ไม่ได้คิดจะไปเปลี่ยนแปลงมันหรือ take action อะไรกับมันขนาดนั้นเหมือนกันเลยก็รู้สึกว่าก็ทำให้มันเสร็จไปก็พออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปใช้ชีวิต just do it แล้วก็แบบ make it done ก็พอแล้วเอาเวลาไปรีบๆทำแล้วให้มันเสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่าประมาณนั้นต่อไปนะคะเขียนว่าอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าพ่อแม่เราเก่งเนาะ บางทีโตมาแบบพอแบบเนี่ยเริ่มทำงานรู้สึกว่าแบบเก่งเนาะ
เอาชีวิตคนเดียวรอดยังยากเลยรู้สึกว่าแบบพอมาทำงานดูแลตัวเองจริงๆแบบมันมีเรื่องจิปาถะเยอะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเช่าห้องทำงานบ้านล้างจานกินข้าวซื้อข้าวซักผ้าทำงานกลับมานอนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยจุกจิกไปหมดเลยโหตัวคนเดียวยังยากเลยการที่เป็นพ่อแม่คนนี่มันยากน้อยก็รู้สึกว่ายากว่ะแต่ว่าก็สู้ต่อไปนะฮะแล้วก็เห็นว่าคือแต่ก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างแบบทำทุกอย่างด้วยตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างชอบทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้อยากเป็นคนที่แบบสามารถควบคุม manipulate สิ่งต่างๆได้เช่นแบบเรารู้ว่าอันนี้ส่งวันไหนนู่นนี่พอโตขึ้นงานเยอะขึ้นมีภาระเยอะขึ้นเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ต้องรู้จักการกระจายงานแล้วก็รู้จักการไว้ใจคนมากขึ้นเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีคนที่สามารถทำแทนเราได้ถึงมันอาจจะไม่ได้แบบถูกใจเรา100%แต่ว่าเราต้องรู้จักที่จะเรียนรู้สิ่งนั้นมากขึ้นเนี่ยหรือว่าการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะผู้ลงทุนควรศึกษาอะไรนะที่เราพูดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจก่อนการลงทุนนั่นคือเรื่องจริงนะคะทุกคนปีหน้าจะเรียนรู้ให้เยอะขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยแบบลงทุนแบบไม่รู้ทำตามเพื่อนบ้างนู่นนี่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นจะรวยเหมือนที่เขาบอกเลยรู้สึกว่าโอเคการลงทุนมีความเสี่ยงเราต้องรู้จริงนะฮะสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าสุดท้ายเราต้องมีเป้าหมายทุกคนเป้าหมายเป็นสิ่งแบบสำคัญมากๆคือมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าขี้เกียจตั้งเป้าหมายแหละแค่อยู่ไปวันๆก็พอแล้วแค่ทำวันนี้ให้มันดีก็พอแล้วหรือแบบแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วคิดไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรอกรู้สึกว่าชีวิตมันแบบมันต้องมีเป้าหมายเลยเดี๋ยวมันก็จะพัดพาเราไปเจอสิ่งที่ดีเองอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าชีวิตมันก็ต่างจากที่เราเคยคิดเยอะนี่ไหลไปตามกระแสแต่ว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายยังไงก็สำคัญว่ะพอโตขึ้นมารู้สึกว่าเป้าหมายสำคัญไม่งั้นมันจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงเนาะไม่งั้นชีวิตมันก็จะไหลไปตามเส้นทางยิ่งแบบมันมีสิ่งเร้าเยอะรอบตัวเพื่อนชวนไปนั่นไปนี่งานโอกาสต่างๆเข้ามาแต่ว่าถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราก็จะ take every chances ที่มันเข้ามาในชีวิตบางอย่างมันอาจจะต่างจากเป้าหมายเรามากๆเลยมันเหมือนเราแบบเราต้องรู้ว่าแบบยอดภูเขาที่เราจะเดินคือตรงไหนเราถึงจะสามารถขึ้นไปสู่ยอดภูเขานั้นได้เขาบอกว่าสิ่งที่น่าเสียใจกว่าการที่ขึ้นไปถึงยอดเขานั้นไม่ได้ก็คือการที่คุณเดินไปถึงแล้วแต่คุณมองย้อนกลับมาแล้วก็ขึ้นมาผิดลูกนี่หว่าอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ว่าทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดโอกาสเข้ามาแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วมันทำให้ดีที่สุดซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนั้นมันอาจจะลีดเราไปคนละทางกับเป้าหมายจริงๆที่เราอยากให้มันเป็นในชีวิตก็ได้เลยรู้สึกว่าการมีเป้าหมายยังไงก็สำคัญที่สุดแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่สุดท้ายก็เขียนไปเรื่อยๆเนี่ยเยอะมากอันนี้ก็เหมือนเป็นสิ่งที่ตกตะกอนกับตัวเองแล้วกันเนาะแบบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ได้เรียนรู้ขนาดนั้นต่อมาก็คือทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ไม่เสียใจทีหลังก็เพียงพอแล้วเพราะรู้สึกว่าความรู้สึกที่แย่ที่สุดที่เราไม่ชอบเลยก็คือความรู้สึกรู้งี้ความรู้สึก regret ถ้าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าความเสียใจนั้นมันผ่านไปเร็วมากเลยเพราะเรารู้ว่าแบบมันทำดีที่สุดแล้วเราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้แล้วเป็นความรู้สึกที่โอเคสำหรับเราก็คือทำให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะไม่ได้เสียใจภายหลังก็พอแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในวัยที่เพื่อนๆแต่งงานเพื่อนๆแบบมีไปทำงานต่างประเทศโอเคปีนี้เป็นทำให้รู้สึกว่าเป็น introvert รู้สึกปีนี้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเป็น introvert กว่าที่เราคิดเยอะเลยอะไรเงี้ยชอบช่วงเวลาแบบนี้มากแบบตอนนี้มากที่แบบได้อยู่คนเดียวรู้สึกว่าการอยู่ในห้องที่ไม่มีเสียงข้างนอกไม่มีใครเป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆ alone time เป็นสิ่งที่แบบ precious แล้วก็แบบฉันชอบมากๆคือว่าตัวเองแบบโตขึ้นมา introvert กว่าแต่ก่อนเยอะเลยก็ซึ่งจริงๆก็คือดีนะรู้สึกว่าชอบตอนนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบเวลาที่ตัวเองแบบฟุ้งซ่านจินตนาการรู้สึกว่าแบบปล่อยความคิดไปตามอะไรก็ไม่รู้ดีไม่ต้องคิดอะไรเป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องคิดอะไรสิ่งนั้นเข้ามากระทบเราก็คิดแต่งเรื่องจินตนาการไปอันนี้เราชอบความรู้สึกนั้นสุดท้ายแล้วสุดท้ายยัง สุดท้ายแล้วก็แหละไม่รู้ว่าจะได้อะไรไหมจากคลิปนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าแบบสุดท้ายเรามันก็ตัวแค่นี้ทุกคนเราทุกคนก็ล้วนทำดีที่สุดแล้วในปีนี้ใช่ไหมในแบบที่เราพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วสุดท้ายก็ enjoy กับมัน enjoy กับทุกโมเมนต์ที่มันผ่านมาในชีวิตแล้วก็ enjoy ทุกโมเมนต์ที่มันเข้ามาในปีนี้มันก็ตัวแค่นี้แล้วเราก็ทำดีที่สุดแล้วทุกคนพยายามทำดีที่สุดแล้วแบบ we are enough we are แบบแล้วปีหน้ามันก็ยังมีให้เราโตขึ้นอีกได้เรียนรู้อีกได้สนุกอีกอันนี้ก็มาแชร์ถ้าใครมีอะไรแชร์หรือว่าได้เรียนรู้อะไรก็เขียนคอมเมนต์ข้างล่างกันได้นะคะแล้วก็ Happy New Year ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็ของเราแล้วก็ของเราทุกคน
บ๊ายบาย